สวัสดีครับมาพบกับทิปแอนทิกกันอีกแล้วนะครับทิปแอนทิก EP นี้ EP ที่12แล้วนะครับผมเรามาททำ S กันดีกว่าครับทำเป็นเส้นผ่านรูปตัว S โดยใช้เครื่องมือวงกลมนี้ครับสร้างสร้างให้เป็นรูปตัว S ที่สมดุลทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มแรกเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนี้สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผมจากนั้นกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากเขาลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับเพื่อทำการ copy เข้ามาอีกรูปหนึ่งครับสร้างเพิ่มนะครับถ้าดีก็ให้เขาชนกันอย่างนี้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาใช้เครื่องมือ direct selection tool เนี่ยนะครับเครื่องมือลูกศรสีขาวเนี่ยครับทำการลบจุดสักจุดหนึ่ง2จุดนะครับให้เป็น SS ตัว S นะครับนี่นะครับตัว S ก็จะเป็นอย่างเงี้ยจุดที่เราจะลบก็คือจุดนี้นะครับจุดหนึ่งกดปุ่ม delete ลบได้เลยครับไม่ใช่ครับผมที่เราจะลบเนี่ยเราจะใช้วิธีทำอย่างนี้ครับสร้างสร้างจุดเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ครับแล้วก็ไปลบจุดที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นรูปตัว S อย่างนี้นะครับผมแต่คราวนี้เขายังไม่เชื่อมกันนะครับผมลองดูก็ได้นะครับว่าตอนนี้ข้างบนกับข้างล่างนั้นมันยังไม่ต่อกันนะครับเราก็จะมาต่อจุดตรงนี้นะครับผมใช้ลูกศรสีขาวเนี่ยนะครับลากจุด2จุดตรงนี้นะครับแล้วมาคลิกขวานะครับเลือกจอยนะครับผมเท่านี้เขาก็เชื่อมกันแล้วครับผมเราก็จะได้รูปตัว S สมบูรณ์แบบแล้วนะครับที่ข้างบนวงกลมข้างล่างวงกลมโค้งอย่างสวยงามก็สามารถสร้างลูกเล่นเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะทำเป็นอย่างนี้ได้นะครับหรือทำเป็นอย่างนี้ครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมลองเอาไปเล่นกันดูนะครับอาจจะเป็นลูกเล่นตัวอื่นก็ได้ที่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับผมนะครับผมสำหรับทิปแอนทิก EP นี้ถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ